ำงานจริงครับยาวๆเนี่ยรถยาวโอเคครับจดหมายเขียนมาเป็นภาษาบ้านนอกถึงใครคนหนึ่งซึ่งอยู่เมืองบางกอกพันข้าวออกดอกคนบ้านนอกพนึง5 ปีที่เราจากกันเฝ้านอนฝันถึงคำสัญญาเรียบใจคอยวันเธอกลับมาบ้านนอกคอกนารอปริญญาเต็มใบเยอะ ขอบคุณครับครับวันนี้นะครับผมกับลูกสาวนะครับโดนตำรวจจับนะครับยังไม่จับสิ ยังไม่จับครับแผ่นป้ายทะเบียนหล่นหายครับก็เลยให้ลูกสาวช่วยร้องเพลงให้ตำรวจฟังครับขอแรงใจจากพี่น้องด้วยนะครับเดี๋ยวขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณค่าก่อนลูกกิ๊บ เป็นกำลังใจดีมากเลยครับ โอ้ขอบคุณครับ โอเคครับเอาดีมาให้เราจะให้บางคืนไปสอนรวมศิลป์นะครับ ครับขอบคุณค่าก่อนลูก โอเคเก่งมากครับเก่งมาก